วรักษาตัวจะไม่ประพฤติดีตั้งก็บอกยิ่งกันหลอกสงบเพลเวนอนว่าเมียว่าพอพุทธะสิเกิดล้นบ่พ้นเรื่องขาดสิ้นเอาละสนากาสิสิ้นบ้าได้เรื่องของสิ้นไว้ต้องมาลดเกียรติสวยเป็นยาลาไว้ฉันผู้รับมาแย่ทิ้งน้ำอ่อนพอไปแสงเป็นเพียรทิ้งน้ำอ่อนเกินลงเตะสันนิษฐานสามัคคีเสียงพังเด้อหัวเจ้าหัวกันฟังได้ไม่เยื้อใส่ใจเจ้าใส่บ้าน ดวงพระแสงเลิศใน
โลกความมันความยังดอกเปลี่ยนแปลงไปสิ้นหรือบางคนรู้เสื่อมพันเปลี่ยนเป็นตาไม่ไงศาสนากสิหังบางทีมบ่อยไรเพราะบางคนสู้มือที่ตั้งจากสมัยหลังเลยบ่ฟังคำสอนความสิไปทางหน้าทางวันว่าจะให้เก็บสิ่งทั้งหมดแล้วว่าหุกกะลุพ่อเขาข่าวว่าสินาก็บ่ได้ขันหัวโอ้มาให้ดาเปลาเท่าบังเท่ารับสินาเอาเพียงสีกับเศร้าไปหอดสุราไม่ไรบ่หักเอาสังการเขาเสียเวลากินเหล้าเลยเอาสังดอกเมรักผู้บอกทุกทีแท้กันเศร้าสันบ่มาทั้งเงินเพิ่นได้ลำนำดึกเงินใส่เสียการยังปิดเดียวในการสั่งปิดเดียวนั้นกาสุราเราบ่แล้วได้ลงยอมกันคือทั้งผู้ใดตื่นนอนสิเมาเราอยู่เสมอกินจอมเนื้อพนาพ่อสิได้บุญไม่ได้กินจอมสองพ่อเสียงเล่กินจอมสามพ่อแก่หัวกินจอมสี่ลูกพี่ลูกน้องกินจอมห้าเป็นปากอะไรนี้กินจอมหัวพาสุกปากก็เท่าวันนั้นไม่ได้กินจอมเย็บอย่างแก้มเป็นแก้มได้กินจอมเป็นฟองตามเบียมาเป็นฝนตกกินจอมน้ำเขาอยู่เรากินอย่างไรกระสอบละ5 บาทกระ10 บาทนี่เมื่อหาโกโก้กินจอมเสียเลี้ยงพุ่งเลี้ยงพีจอมเสียกันกันตื่นเดือดตื่นตื่นตื่นมันมาส่งกันลงตื่นมันก็ว่าเป็นตายนั่นแหละสถานโ
ทั้งปวงมันรักษาได้สิ้นตนที่เพิ่นสอนดื่มเยอะขอที่ลืมดูก่อนทางเพื่อนบอกว่าป่าหากเบียดเบียนสัตว์สามุภาษาทั้งสิ้นสัตว์เดินฟ้าวันสัตว์ที่เกิดว่าเป็นสังวรอย่าเก็บขาดดูนะไว้ซอยกันนอนขอที่สองพันพ่อแม่สามอยู่ทำกินอีกเดือนยาสิบินทำให้รักกันสิ้นของที่เขามาด้วยเรือสามเงินคำเดียวของเขาอยากเอามาสลายโยทั้งปวงคนจงยับยืนไว้ในใจเจ้าอย่าสิลืมขอที่สามเพื่อนให้ซื้อมากาบีให้สั่งรวมในการพวกเขาอย่าไปไหนให้รักษาไว้เพื่อเพียงพยายามทำผิดกันนะยอมรับเดี๋ยวนั้นก็พอดีขอที่สี่นั้นที่เพิ่นหันที่ว่าจาภาษาพระเกินบูสาเอาคิดว่าน้องก็เราสองพ่อขี่สอสำเร็จต้นเบาใหญ่เบาบอกไว้ว่าเพื่ออะไรแล้วนั้นก็พอดีอันว่าขอหาเพิ่นบอกว่าสุรามีของพระเทพเพิ่นเมาบินสายาขอบคุณทุกคนเป็นทางภาคโรงเรียนวัดเถรเป็นตลาดติ่มมาใหญ่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเอาเลยโลกซาคุณโยมเก็บวันแรกง่ายดอกขณะเวลา11 นาฬิกาเวลาจังสีโลกเรื่องสีเหลืองนี้ตึงพิเศษแน่แบบชุดเชิงปกติแล้ว
จะแสดงว่ารวมงานบุญมหาสังฆทานแต่ว่าทางหลวงพ่อจองว่าเป็นประสานงานไปเมื่อเช้านี้ก็เลยวันนี้มุ่นเทน้ำประสานก็เลยชุกเฉินแน่เครื่องเสียงดังนอกเข้าก็ต้องเรียกอีกเรื่องแบบนี้เลยสิพามอดอท่านทีสิพามอดอท่านนอกเข้ากันก็ต้องต่อเริ่มเอาไปเรื่อยๆกันแจ็คสันท่านเป็นความไม่เรื่อยๆท่านสิอยู่จุดอยู่ว่าเศร้าท่านสิพักข้อไปเรื่อยเมื่อเรียนก็บ้าพาได้มีโอกาสมาฉลองสัทธาญาติโยมพุทธบ้านกรรมพุทธบริษัททั้งหลายพุทธิมิตรจิตใจฟังไว้ใครในการกระทำบุญได้มาร่วมงานบุญมหาสังฆทานนวัดบาตรตรงตนของเข้าทานะใหม่บุญสำเร็จได้ด้วยการบริจาคทานศีลละใหม่บุญสำเร็จได้ด้วยการรักษาศีลภาวนาใหม่บุญสำเร็จได้ด้วยการเจริญภาวนาบวรญาติโยมสิทำบุญยังยอมมีอานิสงส์ครั้งสมัยพุทธกาลชาติวสนีภาพเพื่อทูลถามพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถามถึงอานิสงส์ของการทำบุญในรัฐใบหางประการนวัดเชตวันในครานั้นว่ากิตติสัพโธกิตติศัพท์เรื่องลือไปทั่วทุกทิศสามดวงทิศปิโยมัตนาโภเป็นที่รักใคร่เป็นที่ชอบใจของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายวิสารัตโธเป็นผู้เกี่ยวกาเป็นผู้โอกาเป็นผู้สามารถในสมาคมต่างๆอสัมโมโหไม่หลงกิริยาในการตายประการสุดท้ายสุขติยันติเมื่อแต่กายทำลายขัดไปแล้วย่อมไปสู่สุขติภูมินั่นก็คือโลกสวรรค์เมื่อนี้ญาติโยมได้มารวมทำบุญมหาสังฆทานหลังจากนั้นได้ฟังเทศนาธรรมแต่ว่าสิเทศแต่ทำด้วยอวยพรญาติโยมผู้มาร่วมกันร่วมงานหายกยาฝากดีๆกยาฝากยอมสลบสิ้นสมบัติเน่าสีวันเบอร์ต้นต่างต้นมนาสมต่างกันมนาเสียต่างกันอาตมาภาพระผู้สังฆราชสุริยาสัจจวโรปัจจชาสามปณิแปดปีอุปสมบทพระได้20 พรรษาบ่ได้บอกเลขเด้อปัจจุบันเปลี่ยน20บ่ปัจจุบันอาตมาภาสังฆทัญญาวัดยอดเหนือทำพระนาคโกนาคโกพญานาควังพญานาคแห่งแรกของจังหวัดยโสธรทำพระจำลองญาติโยมอยากไปร่วมงานบุญมหาสังฆทานวันที่19 กันยายนเด้อจะไปชมสร้างวัดท่านแล้วดอกใหญ่เดี๋ยวนี้กำลังหาทุนต่อเติมอยู่อีกประมาณ2 ปี 3 ปีหลังจากเสร็จแล้วหรืออาจสิต่อเติมไปเรื่อยๆสิสังเกตเฮาจะมีอยู่ทุกพรทั้งจังหวัดยโสธรเป็นวัดบ้านยอตำบลยอเพื่อข้ามเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรบนลายไซยาวเป็นเวทเยี่ยมอย่างทำข่าวมีสาสาปรมาญาติว่าคุณเคยยืนยันจะยิงเป็นคุณกินปลาผ้าที่กินเขาเมื่อนี้เด็กผ้าญาติโยมทางยโสธรมาแบ่งกันไปกสิไปทางบรบือน้ำมาทางศรีสะเกษน้ำมารถตู้คันหนึ่งได้นำปัจจัยมา5,000 บาทสาธุปฏิกสิมาขอยอดได้บัตรตนปัจจัยมาแล้วสิมาขอยอดตื่นผู้ใดน้อสิมาตอนยอดซอยน้อทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมสิได้ยอดปากสวรรค์หรือว่าแถมสงฆ์ข้ามาสิได้นำเขาถวายนำวัดตรงโตของเข้าบริหารค่าใส่ใจจ้าบาทอยากเห็นเด้ผู้ใดสิมายอดบาทสวรรค์ก่อนหมู่น้อแต่ว่าก่อนอื่นสิเทศจะให้ลูกศิษย์มาสู่ฟังสกรประจักษ์ที่นครบนทิธรรมโมปัจจชาสามเณร8 ปีอุปสมบทพระเตหะพรรษาญาติโยมอาจสิเห็นทั้งโทรทัศน์ช่องเราเกิดบุญมากพันดวงนางสารเดชทิพย์ดีหรือว่าซ่อนที่มีคุณที่มีสารที่มีหรือว่าช่องเขาได้ในวันสตูดิโอไปในน้ำบ้านเผยแพร่เป็นธรรมทานเมื่อนี้บุญหลายเทศธรรมะเดียวแต่ว่าสิได้ฟังหลายองค์นิมนต์เด้อลูกหลานเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเลนะธัมมัสสวนังอิตัมมังคารมุตตัมมังติขอนอบน้อมคุณพระศาสดาพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ที่เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเสียงกล่าวขอนอบน้อมคุณพระธรรมแบบเดินสี่ขันธ์พระธรรมขันธ์ขอนอบน้อมคุณงามความดีเหล่าอริยสงฆ์พระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ที่ประพฤติปฏิบัติข้อวัดอันดีงามในสากลโลกนี้โอกาสนี้อาตมาภาพขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ที่เป็นประมุขประธานสงฆ์พระเถระนุเถระพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปขอเจริญพรสถานศรัทธาญาติโยมพุทธบาปกาพุทธบริษัททั้งหลายผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ได้ที่จะฟังพระสัทธรรมเทศนาเป็นตำนองสัง